สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมือใหม่นะคะสร้างโครงสร้างแบบเสื้อพื้นฐานเอาไว้สำหรับตัดเสื้อแบบต่างๆนะคะให้สร้างโครงเสื้อพื้นฐานแบบนี้เลยนะคะขึ้นมาก่อนจะอธิบายให้เข้าใจแบบละเอียดนะคะจะบอกขั้นตอนการขีดเส้นหารเท่าไหร่บวกเท่าไหร่คลิปนี้จะบอกให้อย่างละเอียดนะคะมาเริ่มเลยค่ะในส่วนของการวัดตัวไว้สำหรับตัดเสื้อนะคะเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆไปเปิดดูนะคะว่าวิธีวัดตัวเราวัดยังไงนะคะสัดส่วนที่ก็จะบวกตรงนี้นะคะในการทำแบบเสื้อพื้นฐานขึ้นมาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะการสร้างแพทเทิร์นนะคะตัวนี้จะทำเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะอกจะบวกอยู่ที่10 เซนนะคะรอบอกจะบวก10 เซนสะโพกบวก8 เซนนะคะตรงนี้เป็นเสื้อตัวปล่อยนะจะทำแบบโครงขึ้นมาก่อนทำโครงขึ้นมาก่อนไหล่หาร2นะคะหาร2ได้เท่าไหร่เราก็เขียนตัวเลขเอาไว้เลยบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่เขียนตัวเลขเอาไว้เลยนะคะอกห่างหาร2นะคะได้เท่าไหร่เราก็เขียนตัวเลขเอาไว้เราจะนำส่วนที่หาร2มาใช้นะคะในส่วนของรอบอกนะคะเสื้อตัวปล่อยตัวนี้จะบวกอยู่ที่10 เซนสำหรับคนที่อกไม่ใหญ่มากนะคะแต่ถ้าเป็นหน้าอก40ขึ้นแนะนำให้บวก14 เซนนะคะ14 เซนถ้าเป็นหุ่นทั่วไปปกติรอบอกบวกอยู่ที่10 เซน12 เซนก็ได้นะคะถ้าอก40ขึ้นให้บวก14 เซนขึ้นไปเลยค่ะเพราะว่าอกใหญ่ก็บวกเยอะได้นะคะเราบวก10 เซนนะคะรอบอกบวก10 เซนแล้วหาร4เขียนตัวเลขเอาไว้เลยนะคะหาร4ได้เท่าไหร่เราเขียนตัวเลขเอาไว้เลยสะโพกก็เหมือนกันบวก8 เซนแล้วหาร4นะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เขียนเอาไว้เลยรอบรักแร้บวก8 เซนนะคะวัดให้พอดีแล้วบวก8 เซนได้เท่าไหร่เราก็เขียนเอาไว้จะไปโค้งรักแร้มาเริ่มเลยค่ะยาวหน้ายาวหลังวัดไว้เลยนะคะจากริมกระดาษขวามือเรานะคะเรากางกระดาษออกมาเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยนะคะตรงนี้จากกระดาษที่อยู่หน้าตัวเราจะวัดเข้ามา2 เซนครึ่งเผื่อสาบนะคะเผื่อยื่นสาบติดกระดุมนะคะ2 เซนครึ่งนะคะ2 เซนครึ่งนี่กำลังดีนะคะขีดเส้นเลยค่ะ2 เซนครึ่งขีดเส้นฉากลงมาเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะขีด2 เซนครึ่งไว้เผื่อสาบติดกระดุมนะคะต่อมาเราจะตีกรอบเสื้อก่อนการตีกรอบเสื้อเราจะใช้สัดส่วนของสะโพกนะคะเราจะใช้สัดส่วนของสะโพกที่เราบวกหลวมนะที่เราบวกหลวมแล้วสะโพกบวก8 เซนนะคะหาร2ได้เท่าไหร่แล้วเรานำมาหาร2นะคะสะโพกบวกหลวม8 เซนนะคะเราได้เท่าไหร่แล้วนำมาหาร2นะคะได้เท่าไหร่แล้วนำสะโพกมาหาร2เลยได้100 เซนนะคะตัวนี้บวกรวมเรียบร้อยได้100 เซนหาร2ก็จะได้อยู่ที่50 เซนนะคะ50 เซนวัดออกจากริมสาบที่เราขีดเส้นสาบตรงนี้นะคะเส้นสาบที่เราขีดนะคะเส้นสาบที่เราขีด50 เซนนะคะเท่ากับสะโพกบวกรวมแล้วเรียบร้อยหาร2ค่ะวัดจากสาบที่เราขีดเส้นดินสอเส้นใหม่นะคะตรงนี้เรียกเส้นกลางนะคะเรียกเส้นกลางหน้านะคะ50 เซนถึงไหนเราติ๊กนี่ค่ะแบบนี้เราเรียกว่าตีกรอบเสื้อนะคะตีกรอบเสื้อขีดเส้นฉากตลอดแนวเลยนะคะนี่ค่ะตรงขึ้นไปถึงด้านบนนะคะเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเราได้เส้นกลางหลังแล้วนะนี่ค่ะเราจะตีกรอบเสื้อได้เส้นกลางหลังต่อมาค่ะวัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมานะคะมาตรฐานเลยนะจากริมกระดาษขวามือเรามาตรฐานวัดลงมา10 เซนนะคะจากริมกระดาษ10 เซนขีดเส้นเชื่อมค่ะขีดเส้นเชื่อมเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นคอนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่ขีดเส้นเลยค่ะนี่ค่ะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นเชื่อมเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะ
จากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานนะคะอันนี้คือมาตรฐานจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนมาตรฐาน20เซนแบ่งครึ่ง10เซนนะคะ20เซนแบ่งครึ่ง10เซนนี่ค่ะได้10เซนเนาะจากเส้นเอวลงมา20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนแบ่งครึ่ง10เซนขีดเส้นนะคะเส้นด้านบนเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นสะโพกบนหรือเส้นหน้าท้องนะคะเส้นด้านล่าง20เซนขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นสะโพกล่างนะคะเส้นนี้คือเส้นสะโพกเส้นนี้จากที่เราแบ่งครึ่งของ20เซนจะเป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะต่อมาเส้นเอวกับเส้นคอนะคะจากเส้นเอวและเส้นคอเราแบ่งครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งแล้วติ๊กเอาไว้เส้นเอวและเส้นคอแบ่งครึ่งเราติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมเลยค่ะขีดเส้นเชื่อมเส้นนี้เรียกว่าเส้นหน้าอกเส้นนี้เรียกว่าเส้นหน้าอกจากเส้นหน้าอกมาหาเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งเส้นคอและเส้นหน้าอกแบ่งครึ่งขีดเส้นเชื่อมเลยค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นบ่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเขียนไว้เลยนะคะเส้นคอเส้นบ่าเขียนไว้เลยสำหรับมือใหม่นะคะรอบอกเส้นอกคือเส้นนี้เส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกนะคะเขียนไว้เลยต่อมาเราจะมาขีดเส้นของหน้าอกในสัดส่วนที่เราจะบวกจะลบนะคะในกรณีที่เราจะทำเสื้อแผ่นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะเราใช้ส่วนที่เราหารแล้วเรียบร้อยรอบอกสัดส่วนที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ตัวนี้ก็จะทำหน้าหลังเท่ากันนะคะทำหน้าหลังเท่ากันรอบอกบวก10หาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากเส้นกลางหน้าเส้นดินสอเส้นสาบตรงเส้นนี้นะคะถ้ากับรอบอกที่เราหาร4แล้วเรียบร้อยนะคะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะรอบอกบวก10หาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกมาติ๊กเอาไว้ในส่วนของเส้นสะโพกก็เช่นกันนะคะในส่วนของเส้นสะโพกเราตีกรอบเสื้อตั้งแต่แรกคือการหาร2เส้นสะโพกเขาจะพอดีโดยอัตโนมัตินะคะเส้นสะโพกเขาจะพอดีโดยอัตโนมัตินะคะสะโพกบวก8เซนหาร4วัดจากริมกระดาษตรงกลางนะคะเส้นกลางเข้ามานะคะตัวติ๊กเอาไว้ด้านหลังเขาก็จะพอดีอัตโนมัติเพราะว่าเราตีกรอบคือการหาร2ตั้งแต่แรกคือการนำสะโพกมาบวก8แล้วหาร2แล้วตีกรอบจากเส้นกลางหน้ามาแล้วตีเส้นฉากขึ้นด้านบนเป็นเส้นกลางหลังตรงนี้ตรงสะโพกเขาจะพอดีอัตโนมัตินะคะอันนี้ขีดเส้นนะคะจากเส้นหน้าอกลงไปหาเส้นสะโพกเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะในกรณีที่ลูกค้าที่หน้าอกใหญ่ๆอกใหญ่หน่อยเราจะทำแผ่นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหน้าจะใหญ่กว่าชิ้นหลังคือการที่เรานำผลลัพธ์ที่เราหารแล้วเรียบร้อยนะคะบวกรวมแล้วเรียบร้อยแล้วหารออกมานำผลลัพธ์ที่เราออกมาเนี่ยชิ้นหน้าเราก็บวก1เซนไม่ว่าจะเป็นอกเอวสะโพกชิ้นหน้าเราได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็ติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มออกมาเป็น1เซนถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมคะบวกเพิ่มออกมา1เซนชิ้นสะโพกเหมือนกันติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มจากของเก่ามาอีก1เซนนะคะรอบอกหาร4แล้วบวกได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ขีดออกมาแล้วบวกเพิ่มในกรณีที่เราจะใช้แบบชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังต่อมาชิ้นหลังเราจะต้องลบนะคะผลลัพธ์ที่เราหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดเราติ๊กเอาไว้แล้วก็ต้องถอยคือลบนะคะเราลบออกไปเราลบ1เซนเพราะด้านหน้าเราบวกแล้วถูกต้องไหมคะเส้นอกเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกทำเหมือนกันนะคะเราจะได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังต่อไปนะคะไปต่อเลยนะคะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆในส่วนของเส้นหลักๆเราได้แล้วนะต่อมาเราจะหาเส้นบ่านะคะบ่าหลังเราบ่าหน้าเราหาร2นะคะบ่าหน้าเราหาร2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษคือเส้นบ่าตรงนี้นะคะบ่าหน้าเราหาร2วัดออกมาเลยค่ะจากเส้นกลางหน้านะคะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้เราจะมาหากรอบคอได้มาจากส่วนไหนตรงนี้จะใช้มาตรฐานคือรอบคอ36เซนรอบคอ36เซนนี่คือมาตรฐานนะคะนำ36หาร6นะคะ36หาร6ได้เท่าไหร่อันนี้คือมาตรฐานเลยนะคะเดี๋ยวก็จะบอกให้มาจากไหนคอสูงมาจากไหนแนวนอนคอมาจากไหนมาจากพ
เพื่อนบางท่านที่ทำเสร็จเขาบอกว่าวัดจากคอแนวนอนออกไป6 เซนครึ่งคอสูง7 เซนนี่ก็คือมาตรฐานก็คือรอบคอ36นี่คือรอบคอมาตรฐานนะคะนำ36มาหาร6นะคะหาร6ได้อยู่ที่6 เซนทีนี้คอสูงเราได้6 เซนถูกต้องไหมคะคอสูงเราจะนำ6 เซนบวก1 เซนคือได้7นี่แหละก็คือมาตรฐานตรงนี้ก็คือ7 เซน7 เซนที่บวก1 เซนก็คือ36หาร6ได้6นำ6มาบวก1 เซนจะได้7 เซนคือเส้นคอสูงนะคะด้านหน้าคือเส้นคอสูง7 เซนขีดเส้นนะคะทีนี้แนวนอนของคอเราได้มาจากไหนแนวนอนรอบคอ36หาร6ได้6 เซนถูกต้องไหมคะแล้วนำ6 เซนมาบวก 0.5 คือบวกครึ่งเซนนะคะก็จะได้ 6.5 ก็คือจากจุดเส้นกลางหน้าวัดออกมาคือ 6.5 นี่ค่ะได้เป็นเส้นกรอบคอคือมาตรฐานนะคะอันนี้คือใช้แบบมาตรฐานอันนี้กรอบคออันนี้อธิบายให้ละเอียดเลยนะถ้าในส่วนของลูกค้าบางคนตัวเล็กเนาะผอมเราก็ไม่ต้องใช้รอบคอมาตรฐานก็ได้ถ้าหุ่นปกติทั่วไปคนเราหรือว่าช่างเพื่อนๆทุกคนที่ทำส่วนมากจะใช้รอบคอมาตรฐานก็คือคอสูง7 เซนแนวนอนคอ6 เซนครึ่งคือมาตรฐานคือใช้ได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าตัวเล็กผอมเราจะต้องวัดรอบคอเขาจะอยู่ที่บางท่านก็จะ34 เซนถูกต้องไหมคะ34หรือ32ก็ว่ากันไปสมมุติว่ารอบคอ34 เซนที่เราวัดมาคือลูกค้าตัวเล็กผิดปกติเนาะเราใช้มาตรฐานไม่ได้เราจะต้องวัดรอบคอของเข้ามาสมมติว่ารอบคอ34นำ34มาหาร6ถูกต้องไหมคะได้ 5.6 ทีนี้แนวสูงของคอเราจะนำ5.6มาบวก1 เซนนะคะบวก1 เซนก็ได้ 6.6 ก็คือจากเส้นนี้มาคือ 6.6 ของลูกค้าที่ตัวผอมๆ 6.6 นะคะจะประมาณนี้จิตหนึ่งนะคะ6.6 เราก็จะใช้เส้นนี้ในกรณีที่เรานำคอมาหารถ้าเป็นแนวนอนของคอ34หาร6ได้ 5.6 บวก 0.5 ก็จะได้ 6.1 จากจุดเส้นกลางหน้าออกไปก็คือ 6.1 นะคะ 6.1 เขาก็จะนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ในกรณีในการหาคอนะคะคอสูงแล้วก็แนวนอนของเส้นคอนะคะอันนี้คือใช้มาตรฐานนะอันนี้ก็ใช้มาตรฐานไปต่อนะคะเราจะมาหาเส้นไหลเรามาจากไหนจากเส้นคอสูงนะจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งเลยค่ะวัดขึ้นมาเมื่อกี้7 เซนถูกไหมคะ7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งค่ะแล้วขีดเส้นตรงนะคะ3 เซนครึ่งนี่ขีดเลยเราจะได้เส้นไหลเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลนะคะต่อมาไหลนะคะไหลหาร2ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางนี่ค่ะเส้นไหลนะคะจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้เรียกเส้นกลางหน้านะคะสาบไม่เกี่ยวนะคะอย่าไปวัดตรงสาบนะต้องวัดตรงเส้นนี้นะในกรณีที่เป็นเสื้อติดกระดุมนะคะจากกลางหน้าวัดเท่ากับเส้นไหลที่เราหาร2ได้นะคะวัดออกมาเลยหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเราติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ให้ขีดจากเส้นคอสูงนะคะลงไปเราจะเกิดเส้นไหลแบบลักษณะนี้จากเส้นคอสูงมาถึงเส้นไหลที่เราวัดเอาไว้วัดว่ากี่เซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดไปว่ากี่เซน13 เซนจดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลังนะคะ13 เซนแบ่งครึ่งคือ 6.5 ติ๊กเอาไว้เราทำสัญลักษณ์เอาไว้เป็นเส้นกลางไหลนะคะต่อมาในส่วนของอกหางนะคะอันนี้พอเราได้ไหลเสร็จให้ขีดเส้นบางๆหาเส้นบ่านะคะประมาณนี้ขีดคร่าวๆอกสูงอกห่างนะคะอกห่างเราหาร2ให้วัดจากเส้นอกออกไปนะคะหาร2อกห่างเราหาร2ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้นะคะนี่ค่ะตีเส้นฉากลงไปนะคะตีเส้นฉากลงไปทีนี้เราจะมาหาเส้นอกสูงให้วัดจากเส้นคอจุดนี้วัดทะแยงลงไปนะคะวัดทะแยงลงไปเท่ากับเส้นอกสูงที่เราวัดได้นะคะให้วัดทะแยงลงไปเท่ากับเส้นอกสูงที่เราวัดได้นี่ค่ะจากจุดนี้เราวัดได้เท่าไหร่อกสูงวัดทะแยงมาอย่างนี้นะคะจากจุดเส้นคอนะคะจากจุดเส้นคอวัดทะแยงลงมาถึงตรงไหนเราติ๊กเอาไว้จุดนี้จะเป็นจุดของอกสูงยอดอกของเรานะคะตรงนี้คือยอดอกของเรานะคะตรงนี้ต้องทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวปล่อยหรือตัวหลวมเราต้องทำเอาไว้นะคะ
ต่อมาด้านหน้าเราทำเสร็จแล้วเราจะมาทำด้านหลังด้านหลังจะมีผลต่างกับด้านหน้านิดนึงตรงการทำยาวหลังนะคะเดี๋ยวจะบอกนะคะจะอธิบายให้ละเอียดเราวัดยาวหลังนะคะจากเส้นเอวที่เราวัดได้นะคะเราวัดยาวหลังของเราก็วัดจากเส้นเอวนะคะขึ้นมายาวหลังเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่คะวัดมาเลยนะคะก็ติ๊กอย่างนี้เลยนะวัดมาตรงนี้คือเส้นยาวหลังถูกต้องไหมคะเราติ๊กเอาไว้คือเส้นยาวหลังทีนี้เราจะมาดูคำนวณดูว่ายาวหลังของเราอ่ะมันยาวผิดปกติไหมหรือว่าปกติคำว่ายาวผิดปกตินี่คือวัดจากเส้นคอตรงเส้นคอที่เราขีดตั้งแต่แรกนะคะตรงคือเส้นนี้ให้วัดขึ้นมาถึงยาวหลังที่เราติ๊กเอาไว้นะคะว่าเขาเกิน5เซนไหมถ้าเขาอยู่ที่5เซนถือว่าปกติเราใช้เส้นยาวหลังของเราเลยนะคะเราใช้เส้นยาวหลังของเราเลยคือ5เซนขีดมาเลยจากจุดนี้เราวัดจากเส้นเอวขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้แล้วขีดเส้นพอเราขีดเส้นติ๊กเอาไว้แล้วเรามาเช็คจากเส้นคอนะคะจะมาจากคอมาหาเส้นยาวหลังของเรามาถึง5เซนไหมถ้าเขาเกิน5เซนเราจะปรับลงมาใช้อยู่ที่5เซนนะคะจะใช้5เซนคือมาตรฐานแต่ถ้าไม่ถึง5เซนเราวัดมาไม่ถึง5เซนจากยาวหลังเราขึ้นมาอยู่แค่นี้เราก็ใช้ยาวหลังของเราเลยนะคะเราไม่ต้องปรับขึ้นมาให้ได้5เซนนะคะไม่ต้องนะเราใช้ยาวหลังของเราเลยอันนี้ในกรณีที่ยาวหลังเรายาวผิดปกตินะคะกันเวลาเสื้อมันจะกองด้านหลังอันนี้ก็ไปต่อนะอันนี้ถือว่าปกตินะคะใช้ยาวหลังของเราเลยในกรณีที่เราวัดจากจุดเส้นคอมาเกิน5เซนเราจะปรับมาใช้เส้น5เซนคือเส้นนี้ต่อมาเราจะมาหาเส้นคอแนวนอนของเส้นคอหลังเราจะมาจากไหนก็จะใช้มาตรฐานก็คือ7เซน7เซนมาจากไหนคือรอบคอ36นะคะรอบคอมาตรฐานนะรอบคอ36หาร6ก็จะได้อยู่ที่6เซนนำ6เซนบวก1เซนจะได้เท่ากับแนวนอนของคอหลังแนวนอนคอหลังและคอหน้าไม่เท่ากันนะคะคอหลังจะต้องจะยาวกว่านะคะยาวกว่าครึ่งเซนเลยเนี่ยเราจะบวก1เซนนะคะได้7เซนแล้วเราตีเส้นฉากขึ้นมานะคะตีเส้นฉากขึ้นมาลักษณะนี้จากเส้นยาวหลังวัดขึ้นมา2เซน2เซนแล้วติ๊กเอาไว้2เซนถึง2เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้ไม่เกินนั้นนะคะเราติ๊กเอาไว้ต่อมาเราจะมาหาเส้นบ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่เราวัดออกมาเลยนะคะบ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะติ๊กเอาไว้อันนี้เดี๋ยวจะบอกสำหรับลูกค้าที่บ่าหลังกว้างกว่าไหล่เดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำแบบปกติขึ้นมาก่อนจากเส้นบ่าที่นี่เราจะมาหาเส้นไหล่หลังเส้นไหล่หลังเราจะหาได้จากตรงจุดไหนเราจะไม่ใช้เส้นเดียวกันกับชิ้นหน้าไม่ใช้นะตรงนี้จะเป็นตามสูตรเหมือนบังคับที่ก้อยเคยเรียนมาสูตรนี้คือใช้ได้ไม่ต้องดัดแปลงอะไรแล้วนะจากเส้นบ่านะคะให้วัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7เซนคือบังคับเลยนะคะ7เซนคือบังคับขีดเอาไว้ตรงนี้จากเส้นบ่ามา7เซน7 cm นะคะจากจุดนี้มา7เซนแล้วติดเอาไว้ทีนี้เราจะมาวัดจากเส้นคอมาหาเส้นคอหลังสูงนี่ค่ะที่เราติ๊กเอาไว้ตั้งแต่แรกจากเส้นคอมาหาเส้นคอหลังสูงวัดที่เท่าไหร่วัดมาดูซิว่าเท่าไหร่นะคะของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆขาไม่เท่ากันนะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดดูซิเท่าไหร่ตรงนี้นะ7เซนครึ่ง7เซนครึ่งเราจะหาร2นะคะ7เซนครึ่งตรงนี้เราจะหาร2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราจะนำมาใช้จากตรงนี้จุดหนึ่งเราเอาครึ่งหนึ่งของตรงนี้มาบวกเพิ่มกับตรงที่เราวัดขึ้นมา7เซนจากจุดนี้มาเท่ากับตรงนี้หาร2นะคะเป็น3เซนครึ่งนิดๆติ๊กเอาไว้ขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหล่หลังเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหล่หลังต่อมาไหล่หลังเราจะนำตัวเลขที่เราจดเอาไว้คือ13เซนครึ่งตรงที่ไหล่สูงคอสูงของชิ้นหน้ามาหาไหล่ที่เราวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ว่ากี่เซนตรงนี้เขียนไว้ว่า13เซนถูกต้องไหมคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็อย่าลืมจดเอาไว้นะคะเราจะนำ13เซนมาใช้กับตรงด้านหลังคือวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ว่าเข้าถึง13เซนถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยเอียงไม้บรรทัดเลยนะคะเอียงไม้บรรทัดหาเลย13เซนถึงตรงนี้ติ๊กขีดเลยนี่ค่ะเราจะได้เส้นไหล่หลังขีดเส้นเชื่อมมาหาเส้นบ่านะคะต่อมาก็จะอธิบายให้ฟังว่าในกรณีเส้นบ่าลักษณะนี้ขีดเส้นแล้วลักษณะนี้คือปกติคือเป็นคนที่รูปร่างปกติแต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าบางท่านเพื่อนๆบางท่านบ่าหลังเป็นปีกบ่าหลังกว้างกว่าไหล่เราจะทำยังไง
ในกรณีบางคนนะคะบ่าหลังวัดออกมาจะกว้างประมาณนี้สมมุตินะคะ เดี๋ยวก็จะอธิบายในคลิปนี้บ่าหลังกว้างกว่าไหล่วัดออกมาเป็นเส้นนี้คือเส้นบ่าแต่ไหล่เราอยู่ตรงนี้ไหล่เราอยู่แค่นี้แต่บ่ากว้างเราจะทำยังไงเราจะทำวิธีคือการเสริมเกล็ดไหล่ด้านหลังขึ้นมานะคะการเสริมเกล็ดไหล่คือแบบนี้ให้แบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร2นะคะ13หาร2ก็จะได้อยู่ที่ 6.5เราติ๊กเอาไว้แล้วตีเส้นฉากนะคะตีเส้นฉากแบบไหนให้ลงไปตีเส้นฉากแบบนี้ค่ะให้วางไม้บรรทัดนะคะมุมของไม้บรรทัดให้ขนานกับเส้นไหลที่เราตีนะคะเป็นเส้นฉากอย่างนี้นี่ค่ะขีดลงไปนี่ค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้เราจะทำเกล็ดไหลเราจะทำอยู่ที่บวกว่าเขาจะบวกกี่เซนถึงจะได้บาลานซ์กับเส้นบ่าตรงนี้จะบวกไปที่2 เซนครึ่งนะคะบวกไปที่2 เซนครึ่งบวกเกล็ดอยู่ที่2 เซนครึ่งนี่ค่ะไหลเส้นไหลกับเส้นบ่าเขาจะบาลานซ์กันแล้วเขาไม่หักแล้วแต่ถ้าเราไม่เสริมเกล็ดไหลนะจะอยู่อย่างนี้จะอยู่แบบนี้ค่ะจะขอโทษทีค่ะก็ขีดผิดเส้นขอโทษทีค่ะแต่ถ้าเราไม่บวกเกล็ดนะในกรณีที่ลูกค้าบ่ากว้างๆเนี่ยเส้นไหลเขาจะล้ำเข้าไปแบบนี้ไม่สวยเวลาเราโค้งรักแร้ไม่สวยแล้วฉะนั้นเราจะต้องเสริมด้วยการสร้างเกล็ดไหลขึ้นมาของด้านหลังนะในส่วนของเสื้อตัวปล่อยนะในเสื้อตัวปล่อยเข้ารูปอะไรก็แล้วแต่ในกรณีที่ลูกค้าบ่าหลังกว้างกว่าไหล่นะเราบวกเกล็ดออกมา2 เซนครึ่งฉะนั้นเราจะต้องทำเกล็ดสร้างเกล็ดตรงนี้ขึ้นมานะคะสร้างเกล็ดตรงนี้ขึ้นมาเป็น2 เซนครึ่งนะคะนี่ค่ะ2 เซนครึ่งขีดเส้นแต่งเส้นใหม่เลยขีดเส้นขนานเลยนะคะเอาเป็นเส้นใหม่นะคะเส้นนี้ลบออกอันนี้ในกรณีที่ไหล่เราเล็กกว่าบ่านะคะ2 เซนครึ่งเราจะแบ่งให้เท่ากันเกล็ดยาวอยู่ที่7 เซนถึง12 เซนนะคะตรงนี้ก็จะทำเกล็ดยาวอยู่ที่12 เซนเพราะว่าเราบวกไป2 เซนบวกไป2 เซนครึ่งแต่ถ้าเป็นเกล็ดเล็กอยู่ที่2 เซนหรือ1 เซนครึ่งก็จะทำยาวอยู่ที่จากจุดนี้มา7 เซนจากไหลลงมาเกล็ดยาวอยู่ที่7 เซนแต่ตรงนี้2 เซนครึ่งก็จะทำปลายเกล็ดยาวอยู่ที่12 เซน10 เซนค่ะทำ10 เซนเราขีดเส้นเลยนะคะขีดเส้นเลยนี่ค่ะเกล็ดไหลนะคะเราจะเสริมเกล็ดไหลเพื่อที่จะให้เขาบาลานซ์กันเส้นไหลกับเส้นบ่าต่อมาเราจะแต่งเส้นใหม่นี่ค่ะแบบนี้นะคะเราแต่งเส้นใหม่อันนี้ในกรณีของลูกค้าที่บ่าหลังกว้างนะคะบ่าหลังกว้างกว่าไหล่เราจะเสริมเกล็ดลักษณะนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะเวลาเราไปตัดเราก็จะกิ้งใส่ผ้าเราเย็บแล้วเราก็แต่งเส้นนะคะตรงนี้แต่งเส้นอันนี้ในส่วนของเส้นบ่าที่กว้างนะคะต่อมาพอเราได้ไหล่เสร็จอันนี้ก็ทำแบบ2 แบบนะคะอันนี้คืออีกเส้นหนึ่งอันนี้คือมาตรฐานนะคะอันนี้คือมาตรฐานเส้นนี้คือมาตรฐานนะคะเส้นล่างคือเส้นมาตรฐานนะทำ2 แบบนะคะต่อมาเราจะมาโค้งรักแร้นะคะรักแร้บวก8 เซนนะตรงนี้ตัวนี้ได้48 เซนบวกรวมเรียบร้อยได้48 เซนจะเริ่มโค้งตั้งแต่ขีดเส้นฉากไว้ก่อนจะโค้งเส้นเบาๆเกาเส้นบางๆก่อนนะคะยังไม่ต้องเน้นเพราะว่าจะมีการปรับขึ้นและปรับลงนะคะเราจะมีการปรับขึ้นและปรับลงตรงนี้ก็จะโค้งรักแร้ของเส้นของบ่าปกติก่อนนะคะของเส้นบ่าปกติก่อนค่อยจะโค้งเส้นบ่าที่บ่าหลังกว้างโค้งทีหลังนะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจอย่างละเอียดเลยวางไม้บรรทัดนกแก้วนะคะวางตรงเส้นอกเราเลยนะคะจะโค้งเส้นบ่าปกติก่อนนะคะจะโค้งเส้นบ่าปกติก่อนวางอย่างนี้เลยค่ะให้วางจุดไหล่ให้ผ่านเส้นบ่านะคะนี่ค่ะวางเขาให้พอดีสวยนะคะนี่ค่ะอันนี้ไหล่ด้านหลังนะคะไหล่ด้านหลังชิ้นหน้าเช่นกันวางไม้บรรทัดจากจุดไหลมาหาเส้นบ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยเราเช็ครักแร้ก่อนนะคะว่าได้48ไหมไหลหลังและไหลหน้าเช็คเลย
ไหล่หลังและไหล่หน้ารักแร้นะคะในส่วนของเช็คเลยว่าได้48ไหมได้43เซนขาดไปเยอะอยู่นะคะฉะนั้นเราจะต้องปรับลงเราจะปรับลงนะคะเราจะปรับลงถึงเส้นอกสูงตรงนี้แต่เราจะไม่เลยเส้นอกสูงนะคะในการปรับเส้นรักแร้โค้งรักแร้จะให้พอดีเส้นอกสูงเต็มที่ได้แค่พอดีนะคะอย่าให้เกินนั้นนะอย่าให้เกินเส้นอกสูงของเรานะคะมันจะทำให้เวลาเราใส่เสื้อเข้าแขนอะรักแร้เราจะห้อยให้อยู่ประมาณนี้เส้นอกสูงนะคะไม่งงนะแต่ตรงนี้จะค่อยๆปรับลงมาทีละหน่อยค่อยๆปรับลงมาแล้วเราโค้งเส้นรักแร้ใหม่เลยนะคะโค้งเส้นรักแร้ใหม่เลยเส้นแรกเราไม่ได้ค่ะเราโค้งใหม่เลยค่ะเพื่อนๆโค้งใหม่เลยค่ะนี่ค่ะวางให้ระนาบจากเส้นบ่าหน้าแล้วก็เส้นไหล่วางให้ระนาบแล้วขีดเส้นโค้งเลยค่ะโค้งแล้วเช็คเลยค่ะว่าได้48เซนไหมของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะอันนี้คือของก้อยนะวัดเลยค่ะด้านหลังก่อนรวมด้านหน้าอันนี้ได้48เซนนะคะใช้เส้นนี้เลยนะคะเน้นเลยนะคะเน้นเส้นไปเลยอันนี้ลบก่อนนะคะขออนุญาตลบก่อนมันจะแลดูลายเส้นนะคะจะทำแบบละเอียดเลยเพื่อนๆมือใหม่จะได้ตัดใส่ได้นะคะวางจากจุดไหล่ผ่านเส้นบ่าเน้นเลยค่ะวางจากเส้นไหล่ผ่านเส้นบ่านะคะเลื่อนหาเลยนะคะเลื่อนหาเลยค่ะอันนี้เส้นรักแร้เราได้แล้วนะคะ48เซนต่อมาเราจะมาโค้งของแผ่นของด้านหลังที่ในกรณีที่ลูกค้าบ่าหลังกว้างกว่าไหล่นะคะอันนี้โค้งเส้นปกติแล้วนะเราจะโค้งเส้นใหม่นะคะเราจะโค้งเส้นใหม่ในกรณีที่ลูกค้าบ่าหลังกว้างกว่าปกติวางจากเส้นขีดเส้นบางๆก่อนนะคะวางเส้นเข้าบางๆก่อนนะจริงๆแล้วตรงนี้น้อยไปด้วยซ้ำสามารถบวกออกมาถึง3เซนได้นะคะสามารถบวกออกมาถึง3เซนได้นะคะของไหล่เดี๋ยวก็จะบวก3เซนมันแลดูน้อยไปมันไม่ได้นะคะบวก3เซนไปเลยจะทำเกล็ด3เซนนะคะเดี๋ยวลบใหม่ขออนุญาตลบนะคะขออนุญาตลบเขาไม่บาลานซ์กันเวลาเราโค้งรักแร้ไม่สวยค่ะจะบวกเกล็ดไปที่3เซนวัดออกมาก่อนเลยค่ะ3เซนนี่ค่ะเป็นเส้นนี้แทนนะคะ3เซนเติมเกล็ดไปค่ะข้างละ1เซนครึ่งข้างละ1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งปลายเกล็ดยาวอยู่ที่13เซนนะคะเพราะว่าเป็น12เซนค่ะเพราะว่าเกล็ดใหญ่3เซนแล้วปลายเกล็ด12เซนค่ะขีดเส้นเกล็ดนะคะจะทำใหญ่อยู่ที่1เซนขึ้นไปนะคะดูความเหมาะสมของบ่าและก็ไหล่นะคะนี่ค่ะพับเลยพับเส้นใหม่เลยค่ะดูความเหมาะสมว่าบาลานซ์กันไหมเวลาเราโค้งรักแร้จะได้ไม่มีปัญหานะคะนี่ค่ะเราได้เส้นใหม่แล้วเนาะโค้งรักแร้เลยค่ะอันนี้เราทำส่วนของชิ้นหลังนะคะส่วนของชิ้นหลังที่บ่าหลังกว้างนะคะเราทำในส่วนของชิ้นหลังที่บ่าหลังกว้างกว่าไหล่นะคะไอชิ้นปกติเราได้แล้วนะคะอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่บ่าหลังกว้างกว่าไหล่นะนกแก้วใหญ่ไปยูเคิร์ฟแล้วกันไม้บรรทัดโค้งของเราที่เรามีใช้ได้เกือบทุกแบบเลยนะคะเช็ครักแร้เลยค่ะว่าได้48ไหมนะคะเช็คเลยนะคะถึงเส้นนี้อันนี้ในเส้นของที่บ่าหลังกว้างนะคะเส้นของบ่าหลังกว้างค่ะขาดไป1เซนขาดไป1เซนไม่ได้48ฉะนั้นเราจะปรับเส้นไหล่ของ
ของบ่าหลังกว้างลงมาอันนี้ก็ทำ2แบบในคลิปนี้นะคะปรับลงมาค่ะปรับเอาเส้นนี้จะทำเป็น2อันนี้ในส่วนของเส้นบ่านะคะเส้นบ่าหลังที่กว้างวางเส้นนี้ค่ะเส้นด้านล่างนะคะทุกอย่างเราแต่งได้นะคะทุกอย่างเราแต่งได้โค้งลงมาเช็คเลยค่ะอันนี้ของส่วนของบ่าหลังกว้างนะคะเส้นนี้เป็นเส้นบ่าหลังกว้างนะคะชิ้นหน้าใช้ด้วยกันเพียงแต่ปรับลงมาแค่นั้นเองเพียงแต่ปรับลงมาจากจุดนี้นะคะเช็คเลยนะคะว่าได้ไหม48 เซนนะคะเส้นนี้ค่ะในส่วนของคนที่บ่าหลังกว้างนะเช็คเลยค่ะ24อันนี้พอดีนะคะ48 เซนได้48 เซนพอดีนะคะอันนี้จบแล้วนะการทำไหล่การโค้งวงแขนของคนที่บ่าหลังกว้างต่อมาการสร้างแบบเสื้อพื้นฐานของแบบนี้นะคะเราจะต้องมีการปรับไหล่เราจะปรับยังไงไหล่หลังจะต้องตรงสูงของไหล่ตรงนี้นะคะด้านหน้าและด้านหลังรวมกันได้เท่าไหร่วัดมาเลยอันนี้ได้17 นิ้ว17 นิ้วนะคะเอาคร่าวๆเลยนะคะการปรับไหล่ปรับอย่างนี้วัดขึ้นมานะคะจากเส้นที่เราโค้งรักแร้มาหาเส้นไหล่ที่เราขีดจุดนี้นะคะแล้วก็วัดขึ้นมาได้17 นิ้ว17 นิ้วเราจะแบ่งครึ่งนะคะ17 นิ้วเราจะแบ่งครึ่งนี่คือการปรับไหล่นะคะแบ่งครึ่งก็คือ6 เซน6 นิ้วครึ่ง8 นิ้วครึ่งค่ะก้อยพูดผิดแบ่งครึ่งได้8 นิ้วครึ่งแต่ละฝั่งเราแบ่งครึ่งได้8 นิ้วครึ่งฉะนั้นด้านหลังจะต้องสูงกว่าชิ้นหน้าจะต้องสูงกว่ารักแร้หลังรักแร้หน้านะคะ8 นิ้วครึ่งด้านหลังเราจะบวกไปอีก1 เซน1 เซนก็เหมือนกับครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วนะคะเราบวกเข้าไปก็คือ1 เซนบวกไป1 เซนก็คือครึ่งนิ้วนั่นแหละ8 นิ้วครึ่งบวกอีกครึ่งนิ้วก็คือ9 นิ้วนะคะตรงนี้เราจะปรับไหลขึ้นมาปรับขึ้นมาเลยค่ะถ้าสร้างสูตรนี้ต้องปรับประมาณนี้อัตโนมัติเลยนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ8 นิ้วครึ่งลบ1 เซนก็คือลบครึ่งนิ้วก็จะเหลืออยู่ที่8นะคะประมาณนี้ปรับลงมาเลยนะคะการปรับไหลใช้วิธีปรับนี้แบบนี้เลยสร้างสูตรนี้ปรับไปเลยนะคะ1 เซนปรับลงไปเลยค่ะ1 เซนชิ้นนี้เราไม่เอาเส้นนี้เราไม่เอาด้านหลังปรับขึ้นอันนี้ในส่วนของชิ้นที่บ่าหลังกว้างนะคะอันนี้คือไหล่ที่บ่าหลังกว้างใช้เส้นนี้นะคะอันนี้คือเส้นบ่าหลังกว้างเส้นที่เราขีดคร่าวขึ้นมาตอนแรกลบทิ้งไม่เอาเพราะเราปรับไหล่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะเราปรับไหล่แล้วปรับขึ้นมา1 เซนสร้างสูตรนี้ปรับขึ้นมา1 เซนอัตโนมัติเลยนะคะในส่วนของชิ้นหลังด้านหน้าลดลง1 เซนนะคะลดลง1 เซนไปอัตโนมัติเลยนะคะขีดออกไปลบออกไปเลยเวลาเราใส่เสื้อจะได้ไม่หงายหลังนะคะเวลาเราใส่เสื้อจะได้ไม่หงายหลังชิ้นหน้าปรับลงอันนี้ในส่วนของที่เป็นบ่าหลังกว้างนะคะเราปรับขึ้นแล้วทีนี้เราจะมาปรับของเส้นที่บ่าหลังปกติไม่เอาเกล็ดนะอย่าไปมองเกล็ดบ่าหลังปกติไม่ต้องมีเกล็ดนะคะเราจะปรับขึ้นจากจุดนี้มา1 เซนนี่ค่ะ1 เซนชิ้นหลังจะทำเป็น2 ตัวนะนี่ค่ะตรงนี้ของชิ้นที่บ่าหลังกว้างคือเส้นด้านบนบ่าหลังปกติใช้เส้นนี้แต่ไม่มีเกล็ดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะพื้นฐานการสร้างแบบเสื้อทั่วไปแบบเสื้อตัวนี้นำไปสร้างเป็นเสื้อแบบต่างๆได้ไปทำปกทำแขนอะไรใส่ก็แล้วแต่นะคะโครงเสื้อพื้นฐานตรงนี้ตัดใส่ใช้ได้จริงนะคะเสื้อไม่หงายหลังอันนี้เป็นตัวปล่อยถ้าเราจะไปทำเป็นตัวมีเอวมีสวดมีทรงเราก็จะบวกลบหาร
ทำเกล็ดเอวช้อนเอวอะไรเข้าไปถ้าเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยที่ไม่มีเกล็ดข้างที่ไม่มีตะเข็บที่ไม่มีเกล็ดทรงนะคะแนะนำให้ขีดเข้ามาจากเส้นเอวข้างเนี่ย2 เซนครึ่งนะคะตรงนี้เราก็ช้อนเอวขีดโค้งเอวนิดๆหน่อยๆนะคะคือเป็นเสื้อตัวปล่อยแต่ว่าเข้าเอวนิดนึงเนี่ยทรงเสื้อจะได้สวยหน่อยนะคะขีดนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งนี่ค่ะเป็นเสื้อตัวปล่อยแต่มีเอวนิดหน่อยเข้าเอวนิดๆหน่อยๆจะได้เสื้อจะได้ไม่ต้องตัวแบบตัวใหญ่เกินนะคะเสื้อจะได้ไม่ต้องตัวใหญ่เกินอันนี้โครงเสื้อมาตรฐานแบบง่ายๆนะคะแล้วก็นำรักแร้ตรงนี้ไปสร้างแขนเสื้อที่ก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะการสร้างแขนเสื้อแบบเสื้อใส่สวยค่ะแบบนั้นเอามาใส่กับตัวนี้ได้เลยเข้าง่ายแล้วก็สวยด้วยนะคะแบบตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาการสร้างแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานสำหรับมือใหม่ตัดใส่ใช้ได้จริงนะคะเดี๋ยววิธีวัดตัวก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นวิทยาทานนะคะให้กับเพื่อนๆที่รักการตัดเย็บเสื้อผ้าแต่ไม่มีโอกาสไปเรียนที่โรงเรียนนะคะเรียนใน YouTube ก็ได้เรียนกับก็ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะดูไปนะคะดูกันเพลินๆขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ